Hello everyone เรียนภาษาอังกฤษกับครูวายุนะครับ Farm animals สัตว์เลี้ยงในฟาร์ม Chick ลูกไก่ Hen แม่ไก่ Rooster พ่อไก่ Duck เป็ด Chip แกะ Goat แพะ Cow วัวตัวเมีย Ox วัวตัวผู้ Buffalo ควาย Pig หมู Horse ม้า Cat แมว Dog สุนัข Rabbit กระต่าย